สวัสดีค่ะวันนี้เรานะคะก็จะมาทำแท็กหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Lovey Squishy Tag นะคะก็เป็นแท็กที่คิดเองนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะข้อแรกข้อที่1นะคะให้เลือก Squishy นะคะที่เป็นบันมานะคะ3 หรือ 4 ชิ้นก็ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีก็ถ้าใครแบบมีน้อยมีแค่อัน2 อันก็อนุญาตนะคะแต่อย่างน้อยนะคะถ้าใครมีเยอะๆนะก็ขอ4อันนะคะก็อย่างแรกเราก็จะเป็นอันนี้ต้องไปรับคำท้าจริงนะตัวต่อมานี่แพนด้าบางไซส์มีเดียมชิ้นต่อมาจัมโบ้แพนด้าบันสโลว์มากกว่านี้แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้บันไดโซค่ะไปดูข้อที่2กันเลยข้อที่2นะคะสกูชี่ที่น่ากินมากที่สุดแล้วก็เคยกินแล้วนะคะในคอลเลคชันไม่ใช่สกูชี่ที่เคยกินแล้วนะคะในคอลเลคชันสกูชี่ที่เคยกินแล้วไม่ใช่ก็เป็นแบบไม่ใช่สกูชี่มันกินไม่ได้หมายถึงแบบสกูชี่ที่มันเป็นของที่กินได้เข้าใจไหมแล้วเราก็เคยกินแล้วก็คือเต้าหู้นะคะเต้าหู้เคยกินแล้วข้อที่3นะคะข้อที่3นะคะสกูชี่สัตว์ที่ชอบก็จะเลือกเป็นหัวลิงเป็นลิงนะก็แบบเราชอบหมากับแมวแต่ว่ามันไม่มีเราก็เลยเลือกเป็นลิงแทนนะคะลิงเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าเรามีในคอลเลคชันแล้วก็เลยอันนี้แหละแล้วก็หมูก็ชอบอยู่นะหมูที่มันเป็นแบบว่าเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มไม่ใช่แบบเลี้ยงขายอะไรพวกเนี้ยนั่นแหละชอบหมูแบบนั้นหมูแบบมีราคามีแบบเหมือนมีสกุลนั่นแหละหมูประมาณนั้นเนี่ยหมูนี้ค่ะข้อที่4ค่ะข้อที่4นะคะสกูชี่ที่เป็นสิ่งของที่มีประโยชน์นะคะก็จะเลือกเป็นนมนะคะมิลค์ที่มันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายใครๆก็คงรู้แล้วแหละแล้วก็ถังนมดูข้อที่5กันเลยค่ะข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่5สกูชี่ที่สโลว์ที่สุดในคอลเลคชันนะคะให้เลือกมา3 ชิ้นนะก็จะเป็นตัวนี้ชิ้นที่1สโลว์ที่สุดแล้วชิ้นที่2อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นแพนด้าบันจัมโบ้แพนด้าบันมันสโลว์กว่าชิ้นที่4ชิ้นที่3ก็คือตัวนี้ข้อที่6ค่ะข้อที่6นะคะสกูชี่ที่อยากให้มีขายเป็นของกินนะคะก็จะเป็นตัวนี้มันน่ากินมากถ้ามันมีจริงๆนี่เราจะไปซื้อคนแรกเลยหรือเปล่านี่นะข้อที่7ค่ะข้อที่7นะคะสกูชี่ที่อยากกินนะก็อย่างแรกนะคะเป็นนี่เอาสกูชี่ที่น่ากินดีกว่าเปลี่ยนนะคะน่ากินตัวนี้แล้วก็ซาลาเปากุดิธรรมะมันน่ากินนมก็น่ากินนมก็มันก็น่ากินกันแหละนมที่มันจะเป็นนมช็อกโกแลตเนี่ยเป็นถังนมอันนี้สงสัยจะเป็นนมสตรอเบอรี่เพราะว่ามันเป็นสีชมพู
โลดูความสโลว์มันนะเดี๋ยวแกะให้ดูคือกลิ่นก็หอมอะดูความสโลว์มันนะนี่มันไม่เห็นอะทำยังไงดีนี่มีเสียงบีบด้วยนิ่มซาโลถังนมนี่มันแบบว่านิ่มซาโลเนื้อแบบนิ่มๆนะคะโอเคค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับแท็กสกูชี่แท็กที่ชื่อว่า Lovey Squishy Tag นะคะขอท้าต่อไป Channel Fairy Squishy and Slime Channel นะคะแล้วก็อิง Squishy แล้วก็ Mochi Lovey Channel แล้วก็ By Fern Happy แล้วก็ Channel นี้นะคะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะก็ชื่อว่ากนกพรพวงลูกอินค่ะChannel นี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ด้วยค่ะ